รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปอาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรมความรุนแรงเพศและการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำไม่กลัวกับพายุลุยไปที่มีเธอข้างกายสบายจะจับแต่มือเธอไว้ไม่ปล่อยเลยรับนำทางไปจุดหมายไม่ไกลเกินฝันหากมีเธอและมีฉันจุดมุ่งหมายไม่ไกลเกินจริงต่อให้โซซาโซแฟก็ไม่เคยคิดล้อแลและไม่เคยคิดย่อแย่พอใจทิศที่เราเคยฝันต่อให้โซซาโซแฟก็ไม่เคยคิดแก้ต่อให้ถูกฟาดจนแฟไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยมือเธอเลยสักวันกำแพงใดๆที่มันมากั้นขวางถ้าการเดินทางมีเธอไปด้วยกันจะเหน็ดจะเหนื่อยก็ไม่เคยทำให้ฉันต้องหวั่นไหวให้รักนำทางไปจุดหมายไม่ไกลเกินฝันหากมีเธอและมีฉันจุดมุ่งหมายไม่ไกลเกินจริงต่อให้โซซาโซแฟก็ไม่เคยคิดล้อแลและไม่เคยคิดย่อแย่ถอดใจทิศที่เราเคยฝันต่อให้โซซาโซแฟก็ไม่เคยคิดแก้ต่อให้ถูกฟาดจนแฟไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยมือเธอสักวันไม่มีทางที่ฉันจะปล่อยมือเธอเลยสักวัน ก็แบบเนี้ยครับแต่จริงๆเราก็จ้องหน้ากันได้ทั้งวัน ก็เหนื่อยแล้วครับแต่ถ้าพี่บอกว่ารับผมตอนเนี้ยอาจจะหายเหนื่อยเลยก็ได้นะใครจะไปพูดวะ ก็กลัวน้องไงเกรงใจน้องก็จะแบบ เกรงใจงับไม่ปล่อยเลยโอ้ยตายนั่นนิดเดียวเองเรางับนิดเดียวงับแล้วปล่อยงับมาทุกที่ค่อนข้างจะเป็นสเปเชียล ไปอีกโลกแล้วครับ จะเป็นคนที่คุยด้วยต้องทำใจทำจิตให้ว่างนะครับ มีอะไรอย่าคิดเยอะคุยกับปุ๊กอ่ะ คือเรียกได้ว่าถ้าพวกเราที่ว้างมาอยู่ด้วยกันนะครับมันจะไม่มีความดีในกองนี้เลยครับมันจะมีแต่ความบันไลครับผมนั่นแหละครับคริสครับฉายาพี่วางหน้าอีโมติคอนเนี่ยครับได้มาจากไหนครับแล้วทำให้ดูได้ไหมไม่ได้ครับ ได้ดิเฮ้ยนี่มัน very special เลยนะด้วยกระแสตอบรับที่ล้นหลามจากแฟนๆโซตัสเดอะซีรีส์ทั้งในและต่างประเทศวันนี้เราจะพาคุณไปร่วมบุกหลังห้องเชียร์ดูเส้นทางการรับน้องของพวกเขาสิว่ารับน้องกันอะไรยังไงแบบไหนถึงทำให้ถือกำเนิดคู่รักคู่จิ้นคู่ฟินคู่นี้ขึ้นมาได้ปีหนึ่งรุ่นพวกคุณมีกันกี่คนไม่ทราบครับไม่ทราบข้อมูลพื้นฐานแค่นี้ผมถามคุณต้องทราบผมไม่ได้นับครับชื่อสิงโตปราชญาเรืองโรจน์ครับรับบทเป็นก้องภูครับผมปีหนึ่งป้ายชื่อพวกคุณอยู่ไหนตอนดังๆ ผมชื่อคริสพิรวัตรแสงพัชรัตน์ครับรับบทเป็นพี่อาทิตย์ครับ
เวิร์กช็อปแรกๆก็มีเขินกันบ้างครับเพราะว่ายังไม่รู้จักใครเลยไม่ใช่กับพี่สิงห์อย่างเดียวก็กับเพื่อนๆนักแสดงหลายๆคนด้วยเจอครั้งแรกก็เกรงๆดูไม่ค่อยกล้ายุ่งกล้าคุยกับใครเลยไม่รู้ว่าเขาจะคุยกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอมาทำงานด้วยกันจริงๆแล้วทุกคนก็สนิทกันดีครับเล่นกันอย่างกับลิงเลยครับก็สนกันมากแล้วทุกวันนี้ก็อยู่ด้วยกันทุกวันเลยครับเจอหน้าบ่อยกว่าครอบครัวที่บ้านอีกอะไรประมาณนั้น เวิร์กช็อปแรกๆก็เอาตรงๆว่าก็เขินพอสมควรนะแต่ว่าพอเห็นว่าเป็นน้องก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันดูโฟลว์ขึ้นเราเล่นกันง่ายขึ้นสบายใจขึ้นนะครับว่าง่ายๆ ก็ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆแล้วกันเหนื่อยก็พักบ้างโอเคก็เหนื่อยแล้วครับแต่ถ้าพี่บอกว่ารับผมตอนเนี้ยอาจจะหายเหนื่อยเลยก็ได้นะครับใครจะไปพูดวะอย่ามาตลกพูดหน่อยจริงเหรอ ต้องบอกว่าตอนแรกหวังว่าจะแคสเป็นบทพี่อาทิตย์แต่ว่าพอแคสจริงๆปุ๊บได้ลองเป็นก้องภพแล้วก็ผ่านด้วยบทก้องภพเพราะฉะนั้นพอเวิร์กช็อปก้องภพเนี่ยครับผมก็จะไม่เข้าใจตัวละครเท่าที่ควรเช่นจริงๆตอนนี้ก้องภพควรจะคิดอะไรอยู่ถึงพูดออกมาแบบนี้แต่ว่าคริสเนี่ยจะเป็นคนที่เข้าใจว่าก้องภพคิดอะไรเพราะฉะนั้นผมก็จะถามว่าคริสมันคิดอะไรวะแล้วเหมือนกับเราจะค่อนข้างจะสลับกันถามว่าพี่อาทิตย์คิดอะไรก้องภพคิดอะไรสลับกันไปมาแบบนี้ครับช่วงเวิร์กช็อปแรกๆกับพี่สิงห์เขินแค่ตอนแคสครับตอนแคสรอบที่2บังเอิญมาเจอกันไม่รู้ว่าเข้ามาด้วยกันอะไรเงี้ยก็เลยเขินกันตอนแรกๆเพราะว่าตอนแคสรอบ2เราก็ได้บทมาเล่นกันเลยเนาะและเป็นฉากสะพานพระราม8ด้วยใช่แล้วตอนนั้นก็ไม่รู้อะไรเลยไม่รู้จักพี่อาทิตย์ไม่รู้จักก้องภพเลยเล่นเป็นตัวเองสุดๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบมีเขินกันบ้างเพราะว่าเราจะเล่นเป็นตัวเราเองไงเราไม่เล่นเป็นตัวละครเพราะในตอนนั้นเรายังไม่เข้าใจตัวละครมันจะมีเวิร์กช็อปหนึ่งที่ให้ทำให้ฝั่งตรงข้ามเขินอะไรเงี้ยครับอันนั้นอะทำให้เราแบบเวลาเล่นจริงแล้วไม่เขินหรือว่าเขินน้อยมากเลยเป็นการฝึกการกลั้นเขินใช่ไหมใช่เช่นเอาหน้าผากชนกันปะแบบเนี้ยครับแต่จริงๆเราก็จ้องหน้ากันได้ทั้งวันเนาะใช่ครับเพราะว่าผ่านการฝึกเป็นพี่วากมาเพราะฉะนั้นแค่แบบทดสอบแค่นี้ฝึกเป็นผัวเป็นเมียกันนะครับเอาง่ายๆก็เลยแบบว่ามองตากันได้ทั้งวันข้ามไปครับเป็นไฮไลท์ของเรื่องเลยก็คงเป็นจับพี่ทำเมียครับเพราะว่าเป็นตอนแรกเลยมาถึงปุ๊บก็ใส่กันเลยเป็นฉากที่ในนิยายเนี่ยแฟนๆทุกคนจะชอบมากเป็นฉากที่แบบทุกคนรอดูเลยแล้วเราเวิร์กช็อปกันมากี่รอบครับเราเวิร์กช็อปกันมาเป็น100 รอบแต่ทุกครั้งที่เล่นต้องเล่นให้เหมือนมันเป็นครั้งแรกต้องไม่รู้ก่อนใช่ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากแก้ไขกันบ่อยมากฉากนี้ยังไงวะก็จับพี่ทำเมียครับจับพี่ทำเมียครับจับพี่ทำเมียจับพี่ทำเมียว่าแค่จับพี่ทำเมียก็เขาว่ากันว่าของแฟนก็เหมือนของเราถ้าผมจับพี่ทำเมียเกียร์ของพี่ก็เหมือนเกียร์ของผมมีให้เล่นสลับกันด้วยนะ ตอนเวิร์กช็อปที่ให้เล่นสลับกันเพื่อจะได้รู้อิโมชันของคนละของฝั่งตรงข้ามใช่ครับมีการให้เล่นสลับกันให้ผมเป็นก้องภพงี้แล้วก็ให้พี่สิงโตเป็นอาทิตย์งี้ครับลองให้ดูหน่อยในคุณลงบอกผมมาสิก้องภพถ้าผมไม่ให้เกียร์นี่กับคุณจะทำไงก็แย่งมาดิครับคุณว่าไงนะก็ถ้าพี่ไม่ให้เกียร์นี้กับผมก็ต้องแย่งมาครับยังไงวะผมก็แค่จับพี่ทำเมียก็เขาว่ากันว่าของแฟนก็เหมือนของเราถ้าผมจับพี่ทำเมียเกียร์ของพี่ก็เหมือนเกียร์ของผมโหจังวะพวกคอเกือบขาดรู้สึกยังว่าวันนั้นอะที่กระชากหลายรอบอะรู้สึกยังไงโอเคเข้าใจได้ต้องพบคุณเหนื่อยไหมก็สำหรับซีนสะพานพระราม8สำหรับเรามันก็ไม่ยากเนาะไม่ยากเลยใช่เราเล่นกันได้สบายมากนะเราแค่ตกลงกันว่า
จะกระชากยังไงให้หน้าไม่ทิ่ม ใช่ แล้วก็จะปรับเปลี่ยนวิธีการจูบยังไงให้มันดูเรียวที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ เราแค่ลองกระชากกันดูว่าทำยังไงให้หัวไม่หม่งกัน แล้วจะให้ตรงโพสิชันก็แบบ ยังไงดีนะ สบายโอ้ยไม่ใช่เรื่องยากเลย ก็ถือว่าเป็นซีนที่ไม่ยากขนาดนั้นครับ เป็นซีนที่เราเวิร์กช็อปกันมาบ่อยแล้วเหมือนกัน คุณก็รู้ว่า คุณเป็นรุ่นน้องเรานะ น้องเรานะ รู้ครับ แล้วคุณก็รู้ไม่ใช่เหรอว่า ผมชอบกินนมเย็น และในบางครั้งผมขี้โวยวายโคตรงี่เง่าขี้เหวี่ยงขี้วีนอารมณ์เสีย แต่ผมอะรู้สึกอยากรู้จักคุณมากกว่านี้เพราะว่า ไม่ไหวแล้วอ่ะ เขาไว้ไหนครับ มาโอ้ยก่อนโอเคผมยังไม่รู้จักคุณดีเลย แต่ผมอยากรู้จักคุณมากกว่านี้นะ พี่อาทิตย์หมายความว่าไงครับ อะไรประมาณนั้นครับ นี่เพิ่งจะเริ่มต้นนะครับ เดี๋ยวเบรกต่อไป เรามาดูกันดีกว่าว่า เรื่องราวของพวกเขาจะเป็นยังไง อดใจรอแป๊บเดียวครับ ก็กลัวน้องไงเกรงใจน้องก็จะแบบ เกรงใจงับไม่ปล่อยเลยโอ้ยตายตายตาย ตั้นนิดเดียวเองเรางับนิดเดียวงับแล้วปล่อย งับ เออ งับงับ